สวัสดีค่ะก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวสวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะนุกเอาเคล็ดลับการลดน้ำหนักแบบง่ายๆมาฝากกันนะคะหลายๆคนนะคะโดยเฉพาะช่วงกินเจจะเกิดภาวะที่เรียกว่าหิวบ่อยนะคะพอหิวบ่อยทำให้น้ำหนักตัวเกินนะคะซึ่งวันนี้นะคะนุกเอาเครื่องดื่ม1ตัวนะคะที่หยุดหิวได้เลยค่ะและที่สำคัญทำง่ายค่ะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราเตรียมตะไคร้กันก่อนค่ะเรามาดูสรรพคุณของตะไคร้กันนะคะในสูตรนี้สำหรับตะไคร้นะคะก็เป็นสุดยอดของสมุนไพรอีก1ตัวนะคะตะไคร้นะคะมีประโยชน์เยอะมากๆนะคะอย่างเช่นช่วยขับลมช่วยขับเหงื่อนะคะรวมถึงช่วยย่อยอาหารเมื่อระบบย่อยอาหารดีนะคะก็จะทำให้ระบบเผาผลาญนั้นดีตามและที่ตามมาก็คือทำให้น้ำหนักลดนั่นเองเราดูสรรพคุณแล้วนะวิธีเตรียมตะไคร้นะคะก็ทุบแล้วก็หั่นอย่างนี้นะคะพยายามทุบตะไคร้นะคะให้แตกๆนิดนึงนะคะเพื่อที่จะเอาคุณค่าทางยาออกมานะคะนี่นะคะทุบเลยค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปตั้งน้ำกันค่ะเราจะใช้น้ำ2 ลิตรค่ะใส่ตะไคร้ลงไปเลยค่ะแล้วไปตั้งไฟกันค่ะไฟนะคะจนน้ำตะไคร้เดือดค่ะหลังจากนั้นนะคะเราหลีไฟต่ำเลยเนาะแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ15 นาทีค่ะหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนที่2กันค่ะหลังจากนั้นนะคะก็จะเทนะคะในส่วนของนะคะนี่เลยค่ะตัวช่วยที่ทำให้อิ่มนานๆนั่นก็คือเม็ดแมงลักนะคะเราใช้เท่าไหร่ก็ได้นะแล้วแต่เรานะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราใส่น้ำกันค่ะหลังจากนั้นนะคะเราจะใช้น้ำตะไคร้นะคะแช่ไว้นะคะแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำชาตัวนี้กันนะคะสำหรับดื่มนะคะแก้หิวนะคะในช่วงที่เราทานเจนะคะหรือคนต้องการลดน้ำหนักนะคะแช่ไว้จนเม็ดแมงลักนะคะบวมแต่งเลยนะคะหลังจากนั้นก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะเราก็จะเทไว้นะแล้วก็เติมนะคะในส่วนของเติมนะคะไว้นะคะให้กินระหว่างวันนะคะแค่นี้นะคะเราก็จะได้เมนูนะคะลดความหิวแล้วนะคะส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือน้ำอุ่นนะคะในสูตรนี้เราต้องกินเป็นชาอุ่นๆนะคะเพื่อจะเร่งการเผาผลาญเพราะน้ำอุ่นจะช่วยในการเร่งการเผาผลาญยิ่งทานเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนั่นเองค่ะส่วนอีกตัวนะคะที่เราจะใช้ก็คือเม็ดแมงลักค่ะซึ่งเม็ดแมงลักนี้ดีอย่างไรนะคะเม็ดแมงลักช่วยควบคุมน้ำหนักได้นะคะซึ่งเม็ดแมงลักนะคะจะทำให้พองถึง45เท่านะคะการที่เม็ดแมงลักพองถึง45เท่านั้นนะคะก็จะทำให้เราอิ่มนานและก็ไม่เกิดพลังงานนะคะและที่สำคัญนะคะเราจะทานอาหารอื่นได้น้อยลงนั่นเองค่ะนะคะเคล็ดลับง่ายๆเลยค่ะเวลาทานนะคะให้ทานสูตรนี้นะคะก่อนทานอาหารมื้อหลักค่ะสมมุติว่าทานไปประมาณแก้วหนึ่งนะคะแล้วนั่งไปประมาณ10-15 นาทีนะคะก็ทานมื้อหลักค่ะแล้วจะทำให้คุณทานน้อยลงนั่นเองค่ะเป็นการหยุดหิวแบบง่ายๆและได้ผลจริงนะคะสำหรับคลิปนี้นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนนะคะหวังว่าคลิปนี้ของเรานะคะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆเลยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ